ตอนนี้เราอยู่ท่าเรือแล้วนะครับบายก่อนนะคะเดี๋ยวไปเจอกันในเรือนะไปเจอกันในเรือกลัวไหมลูกกลัวไหมกลัวไหมครับสวยค่ะอะไรนู้นลูกฮะเย้
อยลูกบ๊ายบายบ๊ายบายเฮ้ยย่าว้าวดูถ้ำอ้าวนี่เราลอดถ้ำแล้วนี่อยู่ในถ้ำว่ายถ้ำเร็วว่ายดูจ้าปวดหัวเดี๋ยวจะพาน้องกัดไปปล่อยเกาะก่อนนะค่ะเที่ยวตีนบ๊ายบายบ๊ายบายกลัวไหนอ่ะ หลับเลยอ่ะ กลัวไหนอ่ะเด็กคนเนี้ยมันไม่กลัวเนี่ยใสไหมหรือว่าน้ำมันก็มีเป็นบางน้ำอยู่บางที่ใหญ่ข้างล่างเลยน้ำมันลงเยอะครับตอนเช้าครับช่วงนี้ อ๋อ เพราะถ้าตอนเช้าเนี่ยมันจะเข้าทำหลายครับ อ๋อแต่ตอนนี้คือเข้าได้แค่ถ้ำเดียว เข้าได้แค่ทำ อ๋อต้องรอเช้าๆนะคะ เช้า ถึงจะเข้าได้ นี่น้ำมันตื้นนะคะเนี่ย นี่เราอยู่น้ำตื้นเนี่ย ความรู้สึกว่าข้างล่างนั้นแบบโดนหินเลยเนี่ยถ้าเกิดคิดจะเข้าถ้ำนี่เราต้องมาแต่เช้าเลยเห็นพี่เขาบอกว่าจะมีลิงด้วยนะจะเจอลิงไหม เห็นลิงไหม ดูน้องกัดชิวเลย ตอนแรกนั่งตักป๊าตอนนี้นั่งเองแล้วครับเจอนั่งเองแล้ว เก่งเลยปูเจออะไรบ้างเจอปูเหรอ เจอปูวะฮะกัดเจอปูวะปูใช่ไหมใช่ ว้าว นี่เรากำลังจะขึ้นแล้วขึ้นยังพอยังพอพอน้องแกบอกพอนี่นกไม่เห็น นอนแล้วครับล่าสุดนอนแล้ว นอนชิลเลยหลับเลยเอานมไหมเอานมไหมเอาหม่ำไหมสบายน้องตักกลัวที่ไหนอ่ะกลัวที่ไหนอ่ะกลัวที่ไหนอ่ะว้าว
เสียงเลย